ป่วยรายวันนี้ขอนำเสนอตอนนอนตกหมอนคอเคล็ดช่วงเป็นประจำเดือน กว่าจริงจะเปิดคลิปนี้ได้คือทรมานมากอะเหมือนนี่จริงนอนตกหมอนแล้วคอเคล็ดมา3 วันแล้ววันนี้มันเจ็บมากมันแบบเงยไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับ self care vlog อันใหม่เพราะว่าอีกไม่กี่วันจริงจะบินไปยุโรปแล้วเดือนพฤศจิกคือจริงแทบจะไม่อยู่ไทยเลยมีไปหลายประเทศมากๆวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสสุดท้ายที่จริงจะได้ทำสวยก่อนไปนะคะจริงๆเล็บเนี่ยจริงก็เพิ่งตัดสั้นก็กำลังคิดอยู่ว่าก่อนบินจะแวะไปทำเล็บก่อนดีไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่จะทำแน่ๆเลยก็คือเดี๋ยวจะไปตัดผมมันยาวเลยกระดูกซี่โครงมันยาวเลยเอวจริงแล้วฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็จะมีไปเล็มผมแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรเพิ่มบ้างแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำสวยจริงๆก็คือพาไปที่คลินิกด้วยอันนั้นก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำอะไรแต่จริงแค่รู้สึกว่าช่วงนี้ผิวอะโอเคขึ้นแต่ว่าจริงรู้สึกว่าหน้าดูโทรมๆอาจจะเป็นเพราะเอจจิ้ง ที่จริงจะไปทริปงานที่ยุโรปเนี่ยก็คือมันเป็นงานใหญ่มากที่เขาเชิญอินฟูไปทั้งหมดมา50 คนจากหลายๆประเทศซึ่งจริงเป็นตัวแทนจากประเทศไทยจริงก็อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าคนไทยสวย สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับจริงในวันนี้ก็คือผิวนะคะวันนี้ผิวสวยมากเลยแต่ร่างกายไม่ไหวแล้วช่วงนี้จริงมาร์กหน้าทุกวันผิวมันโอเคมากต่อให้ขี้เกียจมาร์กหน้าจริงก็ใช้โทนเนอร์แพดอยู่ดีกินแค่ประมาณนั้นแล้วก็ทากันแดดนะคะลงคูชั่นนะคะเวลาทาสกินแคร์ตอนเช้าพยายามอย่าทาเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าบางทีพอเราทาหลายเลเยอร์แล้วมันไม่ได้แบบซึมเข้าผิวดีขนาดนั้นพอแต่งหน้าปุ๊บมันก็จะกลายเป็นขุยนี่คือจริงอะบินไปยุโรปคืนวันที่31แต่คืองานแบบเหลือเยอะมากเมื่อคืนจริงก็ทำงานจนถึงแบบตี 2วันนี้ก็ถ่ายคลิปยาวๆพรุ่งนี้ก็มีออกอีเวนต์แต่ว่าก่อนไปอีเวนต์ก็จะต้องถ่ายคลิป YouTube แล้ววันต่อมาจริงก็มีไปอีเวนต์อีกแล้วก็31บิน วันนี้ตาจริงแอบบวมนะคะไม่รู้ทำไมแต่เดี๋ยวเราแต่งหน้าเน้นงานตามันก็จะช่วยได้ลงแป้งตรงคิ้วนิดนึงจริงยังไม่แน่ใจว่าวันนี้จริงจะใช้บลัชแปะฝุ่นหรือครีมแต่ว่าลงแป้งหน้าผากกับคิ้วไปก่อนเพราะว่าเวลาเขียนคิ้วเนี่ยควรแบบลงแป้งให้บริเวณคิ้วมันแมทคิ้วมันจะได้ไม่หลุดง่ายสำหรับงานตาวันนี้คือจริงใส่เสื้อสีน้ำตาลและร่างกายจริงเป็นงี้จริงเลยรู้สึกไม่เฟรชฉะนั้นจริงจะแต่งหน้าโทนชมพูน้ำตาลให้มันยังมีความเข้ากับสีน้ำตาลที่เสื้อแต่ยังเพิ่มความสดใสให้ร่างกายตานี้ลึกซึ้งปะเดี๋ยวลงสีนี้ก่อนจะลงทั่วเปลือกตาไปแต่ว่าก็ยังให้เมคอัพวันนี้ดูเป็นธรรมชาติอยู่นะคะก็ลงใต้ตาจากนั้นลงสีนี้จากนั้นใช้อันนี้เขียน แอคเกิลไซด์ก็ใช้สีแมตต์อันนี้ลงตรงนี้แล้วก็เนื่องจากวันนี้ตาบวมมากจึงก็จะใช้สีเดิมลงขอบตาตรงนี้นะคะให้ขอบตามันดูชัดขึ้นมาหน่อยดัดขนตานะคะงานขนตาวันนี้จริงมีของเล่นใหม่มาลองนะคะอันนี้คือน่าใช้มากเป็นมาสคาร่ารุ่นใหม่ของ Kiss Me ตัวนี้เขาบอกว่ายอดขายถล่มทลายที่ญี่ปุ่นเลยอันนี้เป็นรุ่น Kiss Me Hair in Make Real Lash Mascara Advanced Film ก็จะมีสีดำกับสีน้ำตาลนะคะวันนี้จริงจะใช้สีดำอันนี้จริงยังไม่ได้ลองเลยทุกคนฉะนั้นนี่คือ first impression หัวแปรงเป็นแบบนี้นะคะมีความเล็กๆอันนี้ก็จะปัดได้ทั่วถึงมากจริงเคยใช้มาสคาร่า Kiss Me มาหลายตัวนะคะแต่ว่ารุ่นใหม่อันนี้คือเขาจะเป็นมาสคาร่าเนื้อฟิล์มที่ล้างออกง่ายด้วยน้ำอุ่นกับโฟมล้างหน้าเน้นปัดแล้วขนตาเรียงเส้นเป็นธรรมชาติเขาบอกว่าทนเหงื่อทนน้ำตาทนความมันแต่วันนี้จริงออกข้างนอกด้วยก็จะเทสตัวนี้ให้นะคะมาสคาร่ารุ่นนี้ปัดแล้วก็ไม่เป็นก้อนนะคะเขาทำให้ขนตายาวเหมือนขนตาจริงเลยใครขนตาสั้นบางก็สามารถปัดได้ทุกคนคือที่น่าประทับใจมากคือเขาไม่เป็นก้อนเลยอะมันเป็นการปัดมาสคาร่าที่แบบเรียงเส้นแบบเนี้ยมีความเบาบางแต่ว่าขนตาดูยาวมากอันนี้ before อันนี้ after เขาดูเป็นธรรมชาติมากแล้วก็อันนี้จริงยังไม่ได้ใช้แนบจับช่ออะไรด้วยขนตาก็ดูเรียงเส้นสวยมากขนตาดูน่ารักมากเลยแล้วก็ลองปัดขนตาล่างหน่อย
นี่นะคะปัดขนตาล่างมันเบลแบบเป็นธรรมชาติมากอะทุกคนแล้วที่จริงชอบมากคือตัวเนี้ยเขาผสมเซรั่มบำรุงขนตาด้วยนั่นสิน่ารักมากอะแบรนด์ Kiss Me เนี่ยคือเขาเป็นแบรนด์มาสคาร่าดังจากญี่ปุ่นนะคะเขาจะดังเรื่องความติดทนนานอย่างที่จริงเคยใช้ก็จะเป็นรุ่น Super Waterproof เหมือนกันตัวนี้เขาก็เพิ่งได้รางวัลไปเลยทุกคนนี่นะทุกคนขนตาแบบฟุ้งๆดูมีความเป็นนางเอกแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้จริงใช้แหนบจับช่อเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวจริงขนตาต้องจับช่ออันนี้คือเขาเข้าไทยแล้วนะคะเดี๋ยวจริงใส่พิกัดไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็เดี๋ยวระหว่างวันเรามาดูกันว่าขนตาเขาจึ้งมากน้อยแค่ไหนจบวันเดี๋ยวมาลบหน้าให้ดูด้วยจริงตัดสินใจแล้วว่าจะใช้บลัชแบบเนื้อฝุ่นนะคะฉะนั้นจะลงแป้งก่อนถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่านอนดึกอะไรเงี้ยรูขุมขนก็กว้างได้นะคะเพราะว่าผิวมันแบบขาดน้ำแต่ว่าอายุเยอะ รูขุมขนก็กว้างขึ้นได้เหมือนกันจะใช้บลัชสีนี้นะคะสีก่อนหน้าที่จริงซื้อมามันจะเป็นแบบจืดกว่านิดนึงอันนี้มีสีสันขึ้นมานิดนึงปัดหน้าแก้มแล้วก็เชื่อมกับใต้ตานิดนึงนะคะเชื่อมจมูกด้วย ดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นไม่มีบลัชแล้วเราจะอยู่ได้ไงเนี่ยจริงรู้สึกว่าเหมือนตัวเองหายป่วยเลย สดใสมากทาทิ้นเดิมๆก่อนลิปไลเนอร์นิดหน่อยทากลอสไฮไลท์ประมาณนี้แล้วกันนะคะธรรมชาติใสๆ Makeup of the day ลุกไปซาลอนวันนี้นะคะผมก็คือกระเซิงมากโอเคไปทำสวยกันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้ำเปล่าไหมนี่ขอน้ำเปล่าไม่เย็นคือผมต้องโดนเล็มแน่นอนยาวมากเลยยาวมากอันนี้เพิ่งเล็มไปเดือนที่แล้วปะใช่ดูดิมันเพิ่มขึ้นดูดิมันยาวมากแบบนี่แบบเดี๋ยวเดือนหน้าไปยุโรปยาวแล้วก็แม่1-16งานที่สิงคโปร์19-22มันทำอะไรอ่ะมันดำนิดนึงไหมคือแบบสวยอยู่แล้วแหละแต่เติมให้มันดูประกายถึงขึ้นนิดนึงมันก็จะได้ดูดอกลงมาหน่อยส่วนเคราตินไหนก็คือยังไม่ต้องคิดว่ายังไม่ต้องใช่แต่ตลกมากพี่แม่จะให้ดูเหมือนแบบน้ำมันจะโดนส่วนนี้บ่อยกว่าแล้วน้องไม่ดีกว่าเพื่อนน้องแบบเป็นรอนเล่มแบบเล่มตามมารยาทโอเคเข้าใจเล่มประมาณแบบอย่างเงี้ยก็แค่แบบเก็บเลเยอร์โอเคงั้นเดี๋ยวทำสีก่อนที่ฉีดนิดนึงก่อนโอเคได้ค่ะพี่แม่วันนี้สวยจังอะอ๋อเหรอขอบคุณค่ะอันนี้คือผมจริงปลายมันก็ยังมีแห้งอยู่นะคะเพราะว่ากัดสีผมมาตอนที่อยู่เกาหลีปัดมาสคาร่าคิสปี้อันใหม่นะคิสปี้อันใหม่อุ้ยยากเลยกับต่อขนตามันเป็นรุ่นที่ขายดีมากที่สุดโอเคให้กันจริงน่ารักมากเดี๋ยวไปลองแอปส้มดัดท่าไหนให้มันโค้งเป็นซีเคิร์ฟก็ดัดแล้วก็มองด้านข้างว่ามันเขยยังถ้าไม่เขยจะดัดต่อแล้วก็มองด้านข้างอย่างนี้อันนี้จริงไม่ได้แบบเป็นการย้อมสีใหม่นะคะอันนี้คือเขาลงเป็นแบบประกายหมดให้น้ำปลาหวานก็ฝรั่งแช่ป่วยบุฟเฟ่แบบว่าข้าวหวานบุฟเฟ่นานาชาติกาแฟขอตัวจริงเขาให้เราเป็นถาดรองแต่พี่เพิ่งก็เตรียมถาดมาอย่างดีเป็นลูกก็คือขายบ่อยแล้วแล้วนี่ไปแล้วไม่รู้เลือกร้านถูกอร่อยจริงเป็นมีดวงใช่ไม่บ้องอ่ะอะไรหูรูดหูรูดตลอดมาก
หลีเลิกซอยผมออกไป ทุกวันนี้ยังรีคาเวอร์จาก กลับมาไม่ได้ ผมตรงปลายที่เป็นซี่ๆน่ะที่เกาหลีเขาซอยออกไปอยู่ๆก็กลายเป็นคนผมบางเฉยแต่เขาซอยออกเยอะจริงๆนะเพราะว่าเขาแบบซอยข้างในออกไป แล้ว ด้วย ก็ซอยข้างในแบบสูงอะ ใช่แบบข้างในก็คือเห็น บนก็ไปจริงว่าจริงจะแสกข้างแบบจะได้แบบจัดการผมตัวเองง่ายตอนไปต่างประเทศอะไรเงี้ยจะให้มันมีแค่แบบเลเยอร์นี้เวลาปัดมันจะได้ดูคิ้วๆหน่อยไม่ได้เป็นแบบตรงอย่างเดียวตรงนี้จริงอ่ะเหมือนจริงดูตามเรโชหน้าจริงอ่ะไอผมตรงนี้จริงมันเยอะหน่อยฉะนั้นมันควรจะมีความแบบสไลด์ออกไปเพื่อให้มัน โอเค เฟรมกรอบหน้าได้แล้วก็ตอนมัดผมอันนี้มันไม่เท่ากันนะ จริงๆก็ต้องปัดกันเหมือนกัน คัสตอมไมซ์ โหดสุด ต้องเห็นละเอียดจังวะจริงคือไปเรียนหรือไปเรียนตัดเองก็ได้ปะได้แหละพี่แม่ โอเค ที่ใส่กันไกลไป พกกันไกล ที่อิตาลีวันนี้ทรีทเมนต์ที่ทำคือทรีทเมนต์อะไรนะพี่แพร วันนี้ทำเป็นตัว Absolute Care ใหม่ไม่ติด โอ้ยทุกคนจริงหลับบนรถง่วงมากอะปวดคอมากด้วยดูค่ะจริงเพิ่งตื่นนี่ค่ะแล้วก็คือวันนี้ผิวจริงดีมากพี่ตูนถ้าหน้าสดแล้วพี่ตูนจะเห็นว่าเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะก็ไม่ จริงจะไปมิลานแล้วในฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทย ก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างให้ดูสวยกว่าคนอื่นหน่อยบินคืน31แต่ว่าพรุ่งนี้แล้วก็มาลืนมีอีเวนต์ด้วยคือจริงอ่ะผิวดีอยู่แล้วอาจจะแนะนำเรื่องให้มันโกลหรือมันใสมากขึ้นคงต้องเป็นฉีดอ่ะคือคิดว่ามันพรุ่งนี้มีอีเวนต์มาลืนก็มีอีเวนต์เอาพูดตรงๆนะถ้าไปเลเซอร์มันก็ไม่วิ้งเท่าเก็ตปะถ้าจะฉีดก็เป็นไม่ใช่รีจูรันนะฉีดเป็นแบบดับเบิลพรีเมียมโกลด์แฟคเตอร์ก็คือฉีดเป็นแบบมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำอันนั้นใช่ไม่เป็นยังไงบวมๆเฉยๆหรอใช่ก็บวมวันนี้เพราะว่าวันนี้ฉีดยาเข้าไปมันก็จะบวมใหญ่แล้วถ้าฉีดมันต้องจิ้มตรงไหนอะหลายตรงเลยอะจริงส่วนมากที่จะเน้นนะหน้าแก้มหน้าผากคือจุดไฮไลท์อะที่จะเน้นคางมันจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยเจ็บเขาเรียกว่าไม่ค่อยทิ้งดาวไทม์หรือเวลาพักหน้าเยอะ2 วันก็เริ่มใส่ละอีกไปด้านหลังก่อนคอยเอาไปด้านข้างด้านนะโอเคค่ะเหลือแค่ขนตาไว้คิ้วมีให้หน่อยก็ได้ชี้หน้าแล้วนะคะนี่มันมีรอยสิวอันนี้ที่แบบคือจางลงแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นรอยที่จริงแกะเองผลงานใหม่เก่งอยู่แล้วเรื่องนี้แกนี่แล้วก็ด้านนี้ก็มีกระหน่อยเห็นปะเห็นเริ่มจากเมโซออร่าแล้วก็ยิงเป็นคิวสวิต2 โหมดใช่เป็นโหมดแรกก็คือโหมดเน้นเม็ดสีทำให้ขาวใสกระจ่างใสแล้วก็พวกรอยเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยรอยดำลึกๆมันจะดูจางลงไวแล้วอีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมดกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวให้มันดูเฟิร์มกระชับขึ้นไม่ได้ทำเมโซออร่ามานานอยู่นะน่าจะใช่นะเพราะว่าล่าสุดจริงมีแค่อัลเตอร่าอย่างเดียวไม่ว่างนะพออยู่ไทยปุ๊บงานยุ่งเลยอยู่เกาหลีมาบ่อยกว่าอยู่ตอนอยู่ไทยอีกจ้ะอุ้ยแรงมากหรือไม่จริงถูกจริงถูกต้องไม่เพราะว่าตอนเกาหลีอ่ะสิวเยอะด้วยไงตอนนั้นน่ะที่แพ้อะไรมาแบบเยอะๆอ่ะใช่ต้องอยู่นี่แล้วแหละห้ามไปอะไรนอนไม่กลับอยู่แล้วเราจะกลับไปลำบากอีกเมื่อกี้วิตามินขาวใสอันนี้ก็จะเป็นชุ่มชื้นนะคะมันจะแบบเย็นๆสบายหน้าคืออันนี้จริงทำมาหลายปีแล้วไม่ได้ทำบ่อยแต่จะทำช่วงที่อยากจะหน้าบริ้งเป็นพิเศษหรือว่าช่วงนั้นแบบหน้าหมองเกินไปเกินเยียวยาก็ให้เครื่องช่วยหน่อยแต่อันนี้มันก็คือมีข้อดีที่เราไม่ได้ต้องผ่านแบบเลเซอร์หรือว่าจิ้มเข็มอะไรเงี้ยก็เป็นการทำทรีทเมนต์หน้ามันจะผ่องมากทุกคนอันนี้คือจริงมาคลินิกล่าสุดเมื่อ6 เดือนที่แล้วได้แล้วก็เมโซออร่านี้ทำล่าสุดน่าจะปีที่แล้ว คือไม่ได้ทำบ่อยขนาดนั้นจริงๆทุกคนแต่ถ้าสมมติใครแบบจะรับปริญญาแต่งงานออกอีเวนต์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วอยากให้ผิวมันดูไบรท์ก็แนะนำโปรแกรมนี้เก่งจริงดูให้อยู่แล้วนะว่ายังเห็นหน้าอยู่ตรงกลางด้วยอยู่ตรงกลางปะอยู่ตรงสี่เหลี่ยมตรงกลางเลยเอาสิเคล็ดลับความแบบแขนเล็กกันนะคะก็คือว่าน้องจริงอ่ะเขาถือนี้ตลอดค่ะแล้วก็แบบไดผมด้วยไม่ได้มีดัมเบลอะไรเลยไม่ต้องเวทเทรนนิ่งแล้วมือนิ่งมากประคบด้วยค่ะเดี๋ยวต้องเล็งดีๆด้วยน้องแบมไปเอาไฟมาอีกน้องจริงจะได้ไหมเอาไฟมันจะจ้ามากเลยอ่ะแต่พี่ต้องส่องให้ดูเส้นเลือดเอาที่มันเซฟกับหน้าเราดีกว่าเนาะไม่ต้องห่วงคนไม่สวยคนไม่สวยคืองี้โอ้โหเหมือนแบบพิสูจน์หลักฐานอะไรสักอย่างเหมือนผ่าตัดใช่เลยเส้นเลือดฝอยเยอะ
มากเราเส้นเลือดฝอยไม่เท่ากันหรอมันเท่ากันแต่ว่ามันไม่ตื้นแบบนี้อันนี้มันตื้นอยู่แถวสกินเยอะพอดีหน้าบางมันไม่มีอะไรช้ำเท่าที่จริงฉีดที่เกาหลีแล้วจบมันไม่เจ็บนะถ้าสำหรับจริงมันไม่เจ็บอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรเจ็บเท่าที่เกาหลีแล้วไม่จบมันฝังใจนี่ไงมันต้องฝังใจมาก่อนเนี่ยมันต้องไปเจอมาใช่ที่นี่ก็เลยเป็นที่ที่แบบรู้สึกแบบเป็นเซฟโซนได้ก็คือจริงไม่ได้ฉีดหน้าผากไปนะคะเพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำเกินไปแต่ปกติก็ไม่ได้แบบจิ้มหน้าบ่อยเพราะจริงเป็นคนช้ำง่ายเราต้องใช้หน้าทุกวันฉะนั้นการจิ้มหน้าก็คือเป็นอะไรที่คิดแล้วคิดอีกเส้นเลือดมันจะขึ้นมาจากตรงหัวใจใช่ป่ะแล้วก็จะแตกเข้ามาตรงหน้าหูปุ๊บมาแตกตรงขมับตรงนี้เพราะฉะนั้นการที่ฉีดขมับบริเวณที่ใกล้ๆกับไหล่ผมจะค่อนข้างอันตรายถ้าเกิดว่าจะฉีดก็จะฉีดได้ในแอเรียประมาณแบบแถวตาเนี่ยตรงเนี้ยใช่ที่เส้นเลือดมันไม่ผ่านหรือว่ามันน้อยเพราะว่าเส้นเลือดตรงนี้มันใหญ่มากเวลาเข้าทีมันก็จะเข้าไปในจุดที่สำคัญคือตรงเนี้ยที่เขาบอกว่าอันตรายเพราะว่าเห็นไหมว่าเส้นมันออกมาตรงนี้เลยอันนี้คือขึ้นหน้าผากจมูกหน้าผากจมูกแล้วก็ตรงเนี้ยฟิลเลอร์คืออันตรายใช่เพราะว่ามันต่อตรงเนี้ยเข้าตาเห็นไหมเห็นแขนงมันที่เข้าไปในตาปะเส้นเลือดมันก็คือระบบที่จอยกันถูกปะถ้ามันจอยเข้าไปในตาปุ๊บพอมันอุดตันตาหรือว่าเข้าไปในสมองก็คืออันตรายอันนี้หน้าบวมประมาณ1นะคะมันก็ดูแบบตุยๆแต่ว่าอีกสัก 4-5 ชั่วโมงเดี๋ยวมันจะยุบลงคือทุกคนหน้าจริงยังบวมอยู่นิดหน่อยนะคะนี่จริงแบบกลับมาถึงบ้านประมาณ3 ทุ่มแล้วก็รอแบบหนึ่งให้หน้ามันยุบลงหน่อยแต่ว่ามันก็ยัง มันก็ยังบวมอยู่นิดนึงแต่ว่าจริงอยากจะรีบลบหน้าแล้วก็รีบเข้านอนแล้วเพราะว่านี่แบบปวดคอมากแล้วมันแบบไข้ขึ้นแต่ว่าตอนนี้คือเมคกับบนหน้าจริงๆมีคิ้วแล้วก็มีอายแชโดว์ตรงนี้เหลือนิดหน่อยนะคะสำหรับขนตาเดี๋ยวจริงจะใช้น้ำอุ่นแล้วก็โฟมล้างหน้าเช็ดให้ดูนะคะแต่คือทุกคนดูดิไม่มี fall out แล้วก็ไม่เลอะเลยทุกคนทั้งวันคือไม่เลอะเลยคือมันเบามากแล้วก็วันนี้คนชมขนตาเยอะมากทุกคนมาลองล้างมาสลัดทุกคนมาสคาร่าคือออกเรียบร้อยแล้วโอเคทุกคนจริงเอาโทนเนอร์แพดมาเซ็นเซอร์หน้าบวมจริงตอนนี้คือนั่นแหละวันนี้ก็เป็นการพาทุกคนออกไปทำสวยด้วยกันเซลฟ์แคร์จริงส่วนใหญ่จะเป็นการแบบแนะนำนู่นนี่ล่าสุดที่รีวิวหัตถการก็ทำไปแล้วแต่ว่าไม่เคยแบบพาไปทำหัตถการด้วยกันแบบนี้เหมือนกันก็นั่นแหละทุกคนมันก็จะประมาณนี้จริงไม่ได้เข้าคลินิกบ่อยเลยแบบล่าสุดที่เข้าก็คือ6 เดือนที่แล้วถ้ามีช่วงที่เป็นสิวหนักๆอันนั้นจริงก็จะให้คุณหมอช่วยกดสิวช่วยแบบว่ารักษาสิวหน่อยแต่ว่าตอนนี้จริงแบบหน้าก็โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายฉะนั้นก็เลยไม่ได้ต้องเมนเทนอะไรบ่อยๆเดี๋ยวนี้จริงเห็นว่าเทรนด์การทำหัตถการคือแบบมาเยอะมากแต่ก็อย่างที่บอกก็คือเวลาจะทำอะไรก็แนะนำให้ทำที่มันเหมาะกับตัวเองจริงๆไม่ต้องทำตามเทรนด์แล้วก็ไม่ต้องทำเยอะจนเกินไปแนะนำให้ลอง1ออกกำลังกายลดน้ำหนักกินอาหารเฮลตี้ลดน้ำตาลพักผ่อนเยอะๆอะไรประมาณนี้ก่อนให้เราได้รู้ว่าสภาพเราตอนที่เฮลตี้ที่สุดสดใสที่สุดมันเป็นประมาณไหนแล้วค่อยแบบไปแต่งเติมอะไรแต่ถ้าสมมติว่ามีงานด่วนมามีอีเวนต์ด่วนมาแล้วต้องใช้หน้าอะไรอย่างนี้ก็ทำก็ได้แต่ทำแล้วเราก็ยังต้องดูแลตัวเองดีๆอยู่เราต้องทาครีมเราต้องทานอาหารดีๆอะไรประมาณนี้ก็ถ้าใครอยากจะ glow up โดยที่ไม่ได้ทำหัตถการอาจจะเริ่มจากการหัดแต่งหน้าทำผมบ้างหัดแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะคะคนเราแค่มีความมั่นใจแล้วก็มีสไตล์ก็คือมีออร่าออกมาแล้วแต่อย่างวันนี้จริงไปทำสวยเพื่อที่จะไปออกงานที่ต่างประเทศนะคะมันเป็นวันที่ยาวนานสำหรับจริงมากจริงเคยเห็นโค้ดหนึ่งเขาเขียนว่าเวลาที่มีคนว่าเราว่ามีดีแค่สวยหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องรู้สึก offensive เพราะว่าการจะเป็นคนสวยมันอาศัยวินัยมากๆทุกคนทั้งวินัยทั้งเวลาทั้งเงินฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเป็นคนสวยที่จิตใจดีต่อไปแต่ก็ไม่ต้องไปเอา beauty standard ของที่นู่นที่นี่มากดดันตัวเองนะคะจริงคิดว่าทุกคนมีความสวยในตัวของตัวเองอยู่แล้วจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเราก็ยังเป็นคนสวยได้อยู่ตราบใดที่เราไม่เครียดจนเกินไปก็โอเคแล้วเพราะว่าอย่างจริง enjoy มากๆกับการมาร์คหน้าทาครีมวีผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะคลิปนี้แบบไม่ได้มี deep talk อะไรเยอะขนาดนั้นเพราะว่าอยากให้มันเป็น vlog ที่แบบจอยๆทุกคนไปทำสวยกับจริงเพราะว่าทุกคลิปที่ผ่านมา deep talk เยอะมากแล้วก็สัปดาห์นี้จริงมีทำ self care vlog ไป4 คลิปฉะนั้นก็ไปรอดูคลิปอื่นได้นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยเราไว้แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย